ส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารแนวหน้าและพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับไทยย่อมเป็นไทยมียอมให้ผู้ใดมาลุกรานว่าเล่มนิริชกาศจะฟาดฟันให้ลือลั่นว่านี่คือแผ่นดินไทยไทยย่อมเป็นไทยมียอมให้ผู้ใดมาลุกรานว่าเล่มนิริชกาศจะฟาดฟันดวงมารจงวิบัติพินาศไป